สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะดิฉันผักบุ้ง ESI นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำเครื่องตรวจวัดระดับเสียงนะคะหรือ Sound Level Meter นะคะที่บริษัทได้เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะคะก็จะเป็นของยี่ห้อเซอร์รัตนะคะนำเข้าจากประเทศอังกฤษหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะค่ะใน1เซตนะคะก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องวัดระดับเสียงนะคะ1ตัววินชิลสาย USB นะคะไว้สำหรับดาวน์โหลดข้อมูล Manual User ซอฟต์แวร์ CD นะคะซึ่งซอฟต์แวร์นี้จะสามารถดาวน์โหลดและอัปเดตเวอร์ชันได้ฟรีที่ www.serrat.research.co.uk นะคะและใบ Certificate of Calibration นะคะอีก1ใบค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น CR172B นะคะสเปคก็สามารถวัดได้ตั้งแต่20 เดซิเบลถึง140 เดซิเบลนะคะมี internal memory นะคะ4 GB นะคะและสามารถอัพได้สูงสุด32 GB นะคะหน้าจอสีแบบ OLED นะคะนอกจากนี้ยังสามารถวัดค่า LEQ LMAX LMIN และ LN ได้อีกด้วยนะคะและยังสามารถแบ่งความถี่ออกเป็น 1/1 Octave Band และ 1/3 Octave Band นะคะนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Audio Recording นะคะไว้สำหรับบันทึกเสียงก่อนการตรวจวัดนะคะและมีอีก1ฟังก์ชันพิเศษนะคะไว้สำหรับบันทึกค่าทุกๆ1นาที5นาที10นาทีหรือที่นิยมตรวจวัดกันก็คือ1ชั่วโมงนะคะเพื่อให้สะดวกในการใช้งานค่ะและที่สำคัญนะคะเครื่องตรวจวัดระดับเสียงของเรานะคะได้รับมาตรฐาน IEC 61672 อีกด้วยค่ะหากใครที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ info@esiplus.com นะคะ info@esiplus.com ค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะในคลิปต่อไปว่าดิฉันจะนำผลิตภัณฑ์อะไรหรือยี่ห้ออะไรนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ